นี่เราก็จะไปตกหมึกนะครับในวันที่ลมแรงครับนี่ก็ทีมงานนะล็อกแล้วครับล็อกแล้วครับเป็นโรคนะครับวันนี้คุณเป็นโรคนะเนี่ยพวกคุณเนี่ยผมต้องพาพวกคุณไปพบหมอนะครับเดี๋ยวนะจะมีหัวขมามไหมครับโอ้ยไปโอ้นาแบงค์เป็นไงวันนี้เอาหนูมาทำอะไรกันเนี่ยไหนครับตื่นตี 4ผมโทรไปอ่ะจำไม่ได้เลยให้เราแต่งตัวเดินตัวรอเลยนะปกติตี 4ผมมาจริงไหมนะครับจะลงไหมครับจะมีแพมารับนะครับก่อนขึ้นเรือของแม่เขาก่อนเหยื่อโอ้ยรอเปียกน้ำเลยนี่เลยนี่เปียกน้ำเปล่าอ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องนอนของผมนะบุ๊กนุ๊กนี่ครับข้าวครับมีข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวมีอะไรอีกอะแซนด์วิชด้วยนี่เรามาผสมหมูที่ตอนที่แล้วก็มาแล้วเราอยู่กันแมตช์ที่แล้วคือรีเซ็ตแล้วนะรีเซ็ตต้องเป็นแมตช์นี้เริ่มนับใหม่เราจะเริ่มนับใหม่ก่อนเดือนเดือนไม่วันต่อวันพี่สวัสดีครับดีแบงค์3ได้ไหมครับผมยังไม่อยากอาบน้ำ
อะไรนะพี่อ๋อไม่เป็นไรนะครับอยากตกเรือโอเคใส่แล้วมีปลาเนื้ออ่อนมาให้ตกสีนี่ต้องมีหลายๆสีหน่อยนะครับต้องเตรียมมาเยอะๆหน่อยทำไม่รู้ว่ามันจะกินสีไหนสีแดงเหรอครับใส่บอกสีแดงนะครับโอ้มันๆนะครับสีแดงก็เปิดสีแดงผมวนไปไม่ได้ถอยใหม่เลยสีแดงตัวนี้จะเพิ่งติดเลยสายเพิ่งถอยมาสีแดงมือลั่นอันนี้ต้นหมากเลยนะโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นเขาบอกสีแดงเฮ้ยสีเดียวกันเลยยามานะครับยามาชิตะสีบุ้งบอกต้องเชื่อในเหยื่อของเราคราวที่แล้ว เราจึงเชื่อมั่นในเหยื่อของเราทำไมของแบงค์มันมีรูปข้างหลังให้ดูด้วยว่าได้หรือไม่ได้ของพี่ได้ไหมวะเธอตรงไปก่อนเรื่องเมียก็ยอมไปเลยครับมีเหยื่อที่ว่าง
เป็นไซส์กดถ่ายไปเลยดิกดถ่ายไปเลยโอเคครับไปลุย เฮ้ย ระวัง ไอ้ นี่ใส่กระป๋องนี่ก่อนก็ได้ มาคู่เลยเว้ย ดีเก็บนี่ก่อน ว่าจะไปใส่ตรงนู้นอ่ะโอ้ย เสียดายกันนะ